同学们好，上次的牢记课我们上了记功，那这一次我们看看记功的工具有哪些？衡量工具，เครื่องมือวัดระยะ衡量工具有哪些呢？我们来看看เครื่องมือที่ใช้ในการวัดระยะมีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ尺子ไม้บรรทัด卷尺ตลับเมตร皮尺สายวัด接着看剪切工具เครื่องมือสำหรับตัด有剪刀กรรไกร锯子เลื่อยฉายจื่อเตามีดคัตเตอร์ค่ะจ้วนข่งกงจี้เครื่องมือสำหรับเจาะเหยาติ้งจืดตะปูชั่วเต้าสิวเตี้ยนจ้วนสว่านไฟฟ้าเฉวยตากงจี้เครื่องมือสำหรับตอกเหยาเฉวยจืดค้อนนั้นเราสามารถแบ่งเป็นหลายแบบนะคะเช่นค้อนหัวแบนค้อนหัวหงอนค้อนหัวกลมค่ะ好啦记功的工具我们就先学这些吧เอาละค่ะเครื่องมือช่างเราก็เรียนประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เหล่าชื่อก็มีการบ้านนิดหน่อยฝากให้นักเรียนทำกันค่ะให้นักเรียนวาดภาพประกอบคำศัพท์ที่กำหนดให้คำศัพท์ที่กำหนดให้นั้นก็จะเป็นพวกเครื่องมือช่างค่ะเด็กๆวาดตามคำศัพท์ให้ถูกต้องตามที่เราซื้อกำหนดนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ